รายวิชาการซ่อมบำรุงอุปกรณ์เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันเสนออาจารย์ศักดิ์ธนงค์วงศ์เจริญจะทำโดยนางสาวพนิตาเจ๊กจันทึกรหัสนักศึกษา5812445021 สาขาวิชาการจัดการทั่วไปคณะบริหารธุรกิจและการจัดการมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติเรียกว่า Automatic Electric Iron เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าที่มีความจำเป็นในชีวิตประจำวันชนิดหนึ่งที่มีแทบจะใช้ทุกหลังคาเรือนเพราะเป็นสิ่งจำเป็นในการรีดเสื้อผ้ากางเกงหรือบางครอบครัวอาจจะทำเป็นอาชีพเกี่ยวกับการซักรีดดังนั้นจึงต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับการใช้งานและการซ่อมหรือการบำรุงรักษาเตารีดไฟฟ้าโครงสร้างและส่วนประกอบของเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติ 1. ปุ่มปรับอุณหภูมิความร้อนอัตโนมัติ 2. ตัวยึดสายไฟ 3. สายไฟเตารีดไฟฟ้า 4. ปลั๊กไฟ 5. ตัวโครงภายนอก 6. พื้นรีดหรือแผ่นความร้อน 7. หลอดไฟสัญญาณ 8. แผ่นตั้งเตารีดส่วนประกอบที่สำคัญของเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติ 1. ปุ่มปรับระดับความร้อนอัตโนมัติทำหน้าที่ปรับระดับของอุณหภูมิและความร้อนของเตารีดไฟฟ้าการปรับลดหรือเพิ่มความร้อนอาศัยปรับปุ่มความร้อนซึ่งจะเป็นตัวตั้งระยะห่างของหน้าสัมผัสเพื่อให้ได้ความร้อนที่เหมาะสมกับเนื้อผ้าที่จะรีด 2. ตัวยึดสายไฟเป็นตัวยึดสายไฟเพื่อไม่ให้สายไฟของเตารีดไฟฟ้าขณะใช้งานโค้งหักงอหากมีการหักงอบ่อยๆจะทำให้สายไฟที่เป็นลวดทองแดงขาดในและอาจเกิดการช็อตได้ 3. สายไฟเตารีดไฟฟ้าลักษณะจะเป็นสายที่ใช้เฉพาะกับเตารีดไฟฟ้าฉนวนหุ้มภายนอกจะทับด้วยเส้นได้ป้องกันการเสียดสีกับสิ่งต่างๆในขณะรีดผ้าสายไฟจะทนกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านได้สูงมากและมีความทนทานต่อความร้อน 4. ปลั๊กไฟลักษณะปลั๊กไฟของเตารีดไฟฟ้ามีหลายรูปแบบซึ่งจะต้องมีความทนทานทนต่อความร้อนและการเสียดสีต่อสิ่งต่างๆขณะเตารีดไฟฟ้าเคลื่อนที่เพราะว่าปลั๊กไฟของเตารีดไฟฟ้าและสายไฟจะมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านสูงมาก 5. ตัวโครงภายนอกทำหน้าที่ปิดและยึดส่วนประกอบต่างๆภายในของเตารีดไฟฟ้าฝาครอบของเตารีดไฟฟ้าจะทำมาจากพลาสติกแข็งเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายแก่ผู้ใช้และมีความคงทนแข็งแรง 6. พื้นรีดหรือแผ่นความร้อนทำหน้าที่เป็นส่วนที่ใช้สำหรับรีดผ้าอยู่พื้นล่างสุดติดกับแผ่นความร้อนลักษณะเป็นแผ่นเหล็กหนาแบนเรียบชุบโครเมียมอย่างดีกระจายความร้อนบนแผ่นพื้นของเตารีดได้ดีส่วนแผ่นความร้อนจะเป็นตัวทำความร้อนให้แก่เตาไฟฟ้า 7. หลอดไฟฟ้าทำหน้าที่เป็นหลอดไฟแสดงสัญญาณการทำงานของเตารีดไฟฟ้าแสดงการทำงานการตัดต่อวงจรภายในของเตารีดไฟฟ้าว่ามีกระแสไฟฟ้าไหลผ่านเทอร์โมสตัตและการทำงานเป็นอัตโนมัติหรือไม่ 8. แผ่นตั้งเตารีดทำหน้าที่ใช้สำหรับตั้งเตารีดไฟฟ้าในขณะรีดทำจากพลาสติก 9. ชุดควบคุมความร้อนทำหน้าที่ควบคุมการทำงานของเตารีดไฟฟ้าให้มีระดับความร้อนที่เหมาะสมกับผ้าที่จะรีดตามความต้องการของผู้ใช้ซึ่งเป็นหน้าสัมผัสทำหน้าที่ตัดและต่อวงจรไฟฟ้า 10. ฟิลอุณหภูมิทำหน้าที่เป็นตัวตัดวงจรไฟฟ้าโดยฟิลจะขาดในกรณีเมื่อเกิดมีอุณหภูมิสูงเกินผิดปกติในวงจรของเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติหลักการทำงานของเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติ
วงจรการทำงานของเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติเมื่อผู้ใช้งานเสียบปลั๊กไฟของเตารีดไฟฟ้ากับปลั๊กไฟบ้าน220 โวลต์กระแสไฟจะไหลผ่านฟิวอุณหภูมิผ่านหลอดไฟสัญญาณจะติดแสดงว่ามีกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านตัวต้านทานและหลอดไฟสัญญาณแสดงสภาวะการทำงานที่ต่อขนานกับขดลวดความร้อนโดยกระแสไฟฟ้าจะไหลผ่านไปยังขดลวดความร้อนและกระแสไฟฟ้าจะไหลไปครบวงจรอีกเส้นหนึ่งของปลั๊กไฟจะทำให้แผ่นความร้อนจะร้อนและมีอุณหภูมิสูงขึ้นความร้อนจะถูกส่งผ่านไปยังพื้นเตารีดทำให้พื้นของเตารีดไฟฟ้าเริ่มร้อนขึ้นขณะมีความร้อนมาถึงระดับที่ตั้งไว้ชุดของเทอร์โมสตัตก็จะทำงานโดยการกดใบเมนทอนเมื่อใบเมนทอนกดตัวมากๆหน้าคอนแทคจะแยกออกจากกันวงจรไฟฟ้าก็จะถูกตัดออกจากแผ่นความร้อนหลอดสัญญาณก็จะดับทำให้ความร้อนของพื้นเตารีดลดลงขณะที่เตารีดไฟฟ้าเย็นแผ่นใบเมนทอนก็จะกลับคืนสู่สภาวะปกติและจะทำให้หน้าคอนแทคกลับมาต่อกันอีกครั้งวงจรการตรวจซ่อมและการแก้ไขเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติวงจรการตรวจซ่อมเตารีดไฟฟ้ามีจุดตรวจซ่อมที่สำคัญ4จุดหลักคือ 1. ชุดไฟเข้าคือสายไฟและปลั๊กไฟของเตารีดไฟฟ้าเป็นชุดสายไฟที่ต่อเข้ามายังวงจรไฟฟ้า 2. ชุดป้องกันอุณหภูมิเกินคือฟิวอุณหภูมิเป็นตัววงจรไฟฟ้าโดยฟิวจะขาดในกรณีเมื่อเกิดลัดวงจรหรืออุณหภูมิเกินปกติ 3. ชุดควบคุมความร้อนคือเทอร์โมสตัตเป็นชุดควบคุมความร้อนเป็นชุดปรับความร้อนอัตโนมัติทำหน้าที่ตัดต่อวงจรไฟฟ้าให้กับขดลวดความร้อนของเตารีดไฟฟ้า 4. ชุดขดลวดความร้อนคือไส้ความร้อนเป็นตัวสร้างความร้อนให้กับแผ่นความร้อนในปัจจุบันจะเป็นแบบฝังอยู่ในพื้นเตารีดไม่สามารถเปลี่ยนขดลวดความร้อนของเตารีดไฟฟ้าได้การตรวจซ่อมอาการเสียของเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติอาการที่ 1 เตารีดไม่ร้อนเลย 1. วัดสายไฟของเตารีดไฟฟ้าจะมีลักษณะเป็นสายนำไฟฟ้า2เส้นบางเส้นจะพบว่าสายนำเส้นใดเส้นหนึ่งขาดหรือหน้าคอนแทคสกปรก 2. ให้ถอดน็อตฝาครอบด้านล่างด้านหลังเตารีดออก 3. ให้ใช้มัลติมิเตอร์ตรวจสายไฟครั้งละ1เส้นโดยการวัดที่หลักต่อสายกับขั้วปลั๊กไฟ 4. ถอดฝาครอบและสายไฟของเตารีดไฟฟ้าออกตามขั้นตอนจะเห็นโครงสร้างภายในมีฟิวอุณหภูมิและชุดควบคุมความร้อนของเตารีดไฟฟ้า 5. ให้ใช้มัลติมิเตอร์ตรวจวัดฟิวอุณหภูมิว่าขาดหรือไม่ 6. ให้ดูที่หน้าคอนแทคว่าผิดปกติหรือไม่ให้ตรวจวัดขดลวดความร้อนว่าขาดหรือไม่โดยการใช้มัลติมิเตอร์วัดโดยวัดที่หลักต่อสายหากเข็มมิเตอร์ไม่เบนขึ้นแสดงว่าขดลวดความร้อนขาดอาการที่ 2 เตารีดไฟฟ้าร้อนมากผิดปกติ 1. ถอดฝาครอบและสายเตารีดออกตามขั้นตอนจะเห็นโครงสร้างภายในและชุดควบคุมความร้อนของเตารีดไฟฟ้า 2. สังเกตดูหน้าคอนแทคทั้งสองว่ายึดติดกันหรือไม่หากติดมากเกินไปทำความสะอาดหน้าคอนแทคด้วยกระดาษทรายขัดให้เรียบอาการที่ 3 ไฟรั่วหรือลงกาวที่หน้าคอนแทคไฟรั่วหรือลงกาวที่หน้าเตารีดไฟฟ้า 1. ตรวจสอบด้วยมิเตอร์ 1.1 ขั้นตอนที่ 1 ตรวจสอบว่ามีไฟรั่วของเตารีดไฟฟ้าโดยใช้มัลติมิเตอร์วัดให้ตั้งย่านวัดไว้ที่ R คูณ 10 1.2 สังเกตเข็มมัลติมิเตอร์หากเข็มมัลติมิเตอร์เบนขึ้นแสดงว่าไฟรั่วให้ดำเนินการซ่อมต่อไป 1.3 ให้ถอดฝาครอบออกตามขั้นตอนแล้วดูชิ้นส่วนภายในของเตารีดไฟฟ้าว่าผิดปกติมีสิ่งสกปรกเศษส่วนโลหะหรือไม่หากมีให้ทำความสะอาด 2. ตรวจสอบด้วยไขควงทดสอบไฟ
2.1 ให้ใช้ไขควงทดสอบไฟตรวจดูที่ปลั๊กไฟว่ามีไฟ220 โวลต์ 2.2 เสียบปลั๊กเตารีดไฟฟ้าแล้วใช้ไขควงทดสอบไฟแตะที่พื้นเตารีดไฟฟ้าหากหลอดไฟของไขควงทดสอบไฟไม่สว่างให้ดำเนินการขั้นต่อไป 2.3 เมื่อสลับขั้วเสียบเตารีดไฟฟ้าแล้วที่ปลั๊กไฟ220 โวลต์การใช้ไขควงทดสอบไฟแตะพื้นเตารีดอีกครั้งหนึ่งถ้าหลอดไฟของไขควงสว่างแสดงว่ามีไฟรั่วของเตารีดไฟฟ้าวิธีการใช้งานและการดูแลรักษาเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติ 1. ไม่ควรวางเตารีดไฟฟ้าไว้บนที่สูงหากเตารีดตกลงมาจะทำให้เตารีดไฟฟ้าชำรุดและทำให้ระบบไฟฟ้าภายในเตารีดไฟฟ้าเกิดความเสียหาย 2. ในการเก็บรักษาเตารีดไฟฟ้าไม่ควรเก็บในพื้นที่ที่มีสภาพอากาศชื้นเพราะอาจจะทำให้เกิดความชื้นขึ้นภายในเตารีดไฟฟ้าเมื่อนำไปใช้งานทำให้เกิดไฟรั่วลงโครงของเตารีดไฟฟ้าได้ 3. การถอดและเสียบปลั๊กไฟให้จับตรงปลั๊กเสียบของเตารีดไฟฟ้าห้ามดึงสายของเตารีดไฟฟ้าโดยเด็ดขาดเพราะจะทำให้รอยต่อภายในของสายชำรุดและขาดได้ 4. การรีดผ้าควรใช้แผ่นรองรีดผ้าจะทำให้รีดผ้าได้เรียบและทำให้พื้นเตารีดไฟฟ้าไม่สึกหรือเป็นรอยขูดขีดคำแนะนำในการเลือกซื้อเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติ 1. มีเครื่องหมายมอก.เป็นสำคัญเนื่องจากเตารีดไฟฟ้าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ต้องเป็นไปตามมาตรฐานบังคับด้านความปลอดภัยของสมอ. 2. มีคำแนะนำให้พร้อมกับคู่มือการใช้งานเพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย 3. ข้อต่อสายไฟกับเครื่องต้องยึดแน่นและไม่หลวมหลุดง่ายขณะใช้งาน 4. การเลือกซื้อให้สังเกตเครื่องหมายฉลากประหยัดไฟฟ้าคำแนะนำด้านความปลอดภัยในการใช้งานเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติ 1. ควรระวังไม่ให้ความร้อนจากพื้นเตารีดสัมผัสสายไฟฟ้าเพราะจะทำให้ฉนวนหุ้มเสียหายได้ 2. สายไฟเตารีดฉนวนหุ้มสายต้องไม่เสื่อมสภาพหรือฉีกขาด 3. ขณะใช้งานเมื่อหยุดรีดต้องวางบนวัสดุที่ไม่ติดไฟง่าย 4. เตารีดไฟฟ้าที่ใช้ควรมีสายต่อลงดินผ่านทางเต้าเสียบเต้ารับและหมั่นตรวจสอบไฟรั่วด้วยไขควงทดสอบไฟเสมอสรุปปัจจุบันเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติมีความสะดวกในการใช้งานโดยการปรับระดับของอุณหภูมิของเตารีดไฟฟ้าการควบคุมความร้อนเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติจะใช้เทอร์โมสตัตเป็นควบคุมเพื่อให้ได้ความร้อนที่เหมาะกับเนื้อผ้าการตรวจซ่อมเตารีดไฟฟ้ามีจุดตรวจซ่อมที่สำคัญ4จุดคือจุดไฟเข้าจะเป็นสายไฟและปลั๊กไฟของเตารีดไฟฟ้าชุดป้องกันอุณหภูมิเกินจะเป็นฟิลอุณหภูมิชุดควบคุมความร้อนจะเป็นตัวเทอร์โมสตัตและชุดขดลวดความร้อนเป็นไส้ความร้อนหรือฮีตเตอร์การตรวจซ่อมเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติจะใช้มัลติมิเตอร์และไขควงทดสอบไฟในการตรวจวัดการเลือกซื้อเตารีดไฟฟ้าอัตโนมัติควรมีเครื่องหมายมอก.และก่อนใช้ควรอ่านกับคู่มือการใช้งานเพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย